อีพออีแม่เอ้ยลูกเห็บเท่าลูกเบสบอลท่านผู้ชมตกใส่รถพังเลยครับนี่ป้าเอ้ยลูกเขยจะบ้าเฮ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยสดฮอนมักเทพตกอยู่ยังกันจะเบิงรถข่อยแตกมุดบัดเลยแหลมบ่พอจอดไว้อยู่นอกอีกได้ฮะนะ4 คันบ่ฮู้ว่ามันสิรอดหรือมันจังไดป้าสูจังให้ครั้งแรกของชีวิตที่ขนาดนี้แล้วเฮือน2 บอนแล้วเฮือนจะเป็นแนวไหนยังบ่ทันฮอดเฮือนเถื่ออันนี้ยังฮอดแต่กลางทางป้านี่ครับถึงขั้นต้องมานอนรอเติมน้ำมันหน้าหัวจ่ายกันแล้วครับนี่ประเทศไทยเราครับใส่คิวที่1แถมขึ้น